ในขณะที่อารยธรรมสมัยใหม่กระจายตัวไปทั่วโลกนักวิชาการได้ย้อนกลับไปสำรวจจุดกำเนิดของมนุษยชาติผ่านแหล่งอารยธรรมโบราณที่ทรงอิทธิพลความน่าทึ่งไม่ได้อยู่เพียงแค่ความเก่าแก่แต่คือมรดกทางภูมิปัญญาที่หล่อหลอมโลกปัจจุบันการค้นพบใหม่ที่ทรงคุณค่าเมื่อไม่นานมานี้ยังคงเผยให้เห็นว่าอารยธรรมเหล่านี้มีความซับซ้อนและก้าวหน้ามากกว่าที่เราเคยเข้าใจจากระบบการเขียนแบบคูนิฟอร์มของเมโสโปเตเมียสู่การค้นพบอุโมงค์ลับใต้เมืองคุสโกของชาวอินคาและการย้อนยุคเหล็กไปไกลถึง 5,300 ปีที่ทมินนาดูทำให้เราต้องทบทวนความเข้าใจเดิมๆเกี่ยวกับบรรพบุรุษของเราติดตามเรื่องราวอันน่าทึ่งของการค้นพบล่าสุดของ6อารยธรรมยุคแรกกันครับสร้างสุขภาพสมองที่แข็งแรงด้วยคุณประโยชน์จากสารต้านอนุมูลอิสระ2ชนิดอย่างฟลาโวนอยด์และเทอร์ปินอยด์สกัดจากใบแปดก๊วยของญี่ปุ่นมีส่วนช่วยในการไหลเวียนเลือดไปยังสมองได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยเจแปนกิงโกบิโลบาจาก Clarity ทางเลือกเพื่อการเรียนรู้ที่ยั่งยืนดูแลสุขภาพสมองให้แข็งแรงอย่างยืนยาวศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมของแบรนด์ที่ผมไว้ใจได้ที่ clarity.asia/ginkgo biloba หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ1. เมโสโปเตเมียหมายความว่าดินแดนระหว่างแม่น้ำสะท้อนถึงที่ตั้งยุทธศาสตร์ระหว่างแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสอารยธรรมนี้เริ่มก่อตัวราว 4,000 ถึง 3,500 ปีก่อนคริสตกาลเป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่ก่อเกิดความก้าวหน้าในด้านการเขียนดาราศาสตร์เกษตรกรรมกฎหมายคณิตศาสตร์และสถาปัตยกรรมการค้นพบล่าสุดในปี 2024 ที่เมืองเคิร์ตคาเบอร์สแทนทางตะวันออกเฉียงเหนือของอิรักนำโดยดร. ทิฟฟานี เออร์ลีสปาโดนีจากมหาวิทยาลัยแห่งเซ็นทรัลฟลอริดาค้นพบแผ่นดินเหนียวที่มีตัวอักษรคูนิฟอร์มกระดานเกมและซากสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่เป็นหลักฐานว่าพื้นที่นี้อาจเป็นที่ตั้งของเมืองโบราณกาบราที่ถูกกล่าวถึงในบันทึกสมัยโบราณรวมทั้งในเสาหินของดาดูชาซึ่งข้อมูลนี้เป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจเมโสโปเตเมียตอนเหนือซึ่งได้รับการศึกษาน้อยกว่าทางตอนใต้สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเคิร์สคาเบอร์สแทนก็คือการค้นพบที่ท้าทายความเข้าใจเดิมเกี่ยวกับชีวิตในเมืองโบราณการขุดค้นในย่านที่อยู่อาศัยพบเครื่องปั้นดินเผาที่ตกแต่งอย่างประณีตบ่งชี้ว่ามีการกระจายตัวของความมั่งคั่งกระดูกสัตว์ที่พบแสดงให้เห็นว่าผู้อยู่อาศัยมีอาหารที่หลากหลายทั้งเนื้อสัตว์เลี้ยงและสัตว์ป่าซึ่งไม่เป็นไปตามความเข้าใจเดิมที่ว่ามีความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างชีวิตของชนชั้นสูงและชนชั้นล่างในเมืองโบราณในยุคที่กฎหมายของกษัตริย์ฮัมมูราบีมีอิทธิพลครอบคลุมดินแดนนี้ชาวเมโสโปเตเมียสร้างนวัตกรรมที่ส่งผลต่อชีวิตของเราจนถึงปัจจุบันเช่นระบบตัวเลขฐาน60ที่นำไปสู่หน่วยวัดเวลา60วินาทีต่อนาที60นาทีต่อชั่วโมงและ360องศาในวงกลมรวมถึงปฏิทินที่แบ่งปีเป็น12ช่วงตามกลุ่มดาวซึ่งพัฒนาเป็นจักรราศี 2. อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุอารยธรรมอินเดียโบราณปรากฏร่องรอยราว 3,300 ปีก่อนคริสตกาลโดยมีศูนย์กลางอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุมีการวางผังเมืองอย่างเป็นระเบียบพร้อมระบบระบายน้ำเสียและระบบประปาที่ก้าวหน้าการค้นพบล่าสุดในรัฐทมิลนาดูประเทศอินเดียที่หมู่บ้านสิวคาไลในปี 2024 ผู้ว่าราชการรัฐทมิลนาดู M.K. สตาลินได้ประกาศผลการวิเคราะห์ตัวอย่างถ่านที่พบร่วมกับวัตถุเหล็กในหม้อฝังศพที่สิวคาไลซึ่งมีอายุย้อนกลับไปถึง 3,345 ปีก่อนคริสตกาลนับเป็นหลักฐานที่แสดงว่าการใช้เทคโนโลยีเหล็กในอินเดียเกิดขึ้นประมาณ 5,300 ปีก่อนเร็วกว่าที่นักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีเคยเชื่อถึงกว่า 1,000 ปีความจริงเรื่องราวของการค้นพบที่สิวคาไลนั้นเริ่มต้นเมื่อ 13 ปีก่อนโดยครูสอนประวัติศาสตร์ชื่อเอมานิคัมที่เริ่มสะสมเครื่องปั้นดินเผาเครื่องมือเหล็กและวัตถุหินที่เขาพบระหว่างเดินออกกำลังกายตอนเช้าการสำรวจอย่างจริงจังโดยกรมโบราณคดีได้พบหม้อฝังศพมากกว่า 161 ใบพร้อมวัตถุเหล็กกว่า 85 ชิ้นรวมทั้งมีดหัวลูกศรสิวขวานและดาบซึ่งบางชิ้นถูกพบภายในหม้อดินเหล่านี้นักวิชาการเชื่อว่าการล่มสลายของอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุประมาณ 1,700 ปีก่อนคริสตกาลเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศหรือการเคลื่อนตัวของเปลือกโลกซึ่งนำไปสู่การอพยพของประชากรออกจากลุ่มแม่น้ำสินธุ
3. อารยธรรมอียิปต์โบราณอียิปต์โบราณเริ่มต้นขึ้นราว 3,100 ปีก่อนคริสตกาลบริเวณลุ่มแม่น้ำไนล์ที่อุดมสมบูรณ์และเป็นหนึ่งในอาณาจักรที่ทรงอำนาจมากที่สุดในประวัติศาสตร์อารยธรรมนี้มีชื่อเสียงในด้านพีระมิดสุสานการทำมัมมี่ซึ่งสะท้อนถึงความเชื่อที่ซับซ้อนเกี่ยวกับชีวิตหลังความตายและจักรวาลวิทยาการค้นพบล่าสุดในปี 2025 ที่ซักคาราประมาณ 40 กิโลเมตรทางตอนใต้ของกรุงไคโรทีมนักวรรณคดีอียิปต์และญี่ปุ่นได้ค้นพบสุสาน 4 แห่งที่มีอายุย้อนไปถึงราชวงศ์ที่ 2 และ 3 ประมาณ 2,890 ถึง 2,613 ปีก่อนคริสตกาล2 แห่งแรกเป็นมัสตาบาซึ่งเป็นโครงสร้างอิฐโครนส่วนอีก 2 แห่งถูกสกัดโดยตรงจากหินนอกจากสุสานโบราณเหล่านี้คณะนักวรรณคดียังค้นพบสุสานกว่า 12 แห่งจากราชวงศ์ที่ 18 หรือประมาณ 1,550 ถึง 1,292 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งเป็นยุคที่รู้จักกันในชื่ออาณาจักรใหม่และเป็นช่วงที่มีฟาโรห์ที่มีชื่อเสียงเช่นฮัตเชปชุดและตุตันคาเมนการค้นพบนี้ยืนยันว่าซักคารายังคงถูกใช้เป็นสุสานแม้หลังจากที่เมืองเมมฟิสหมดความสำคัญในฐานะเมืองหลวงของอียิปต์การมีสุสานจากยุคนี้บ่งชี้ว่าภูมิภาคนี้ได้รับการฟื้นฟูหลังจากการขับไล่ชาวฮิกซอสชนชาติที่ครอบครองบางส่วนของอียิปต์ในช่วงยุคกลางชาวอียิปต์โบราณมีทักษะอย่างมากในหลายด้านหน่วยวัดความยาวที่เรียกว่าคิวบิตหรือศอกซึ่งใช้ความยาวของช่วงแขนเป็นหลักเป็นกุญแจสำคัญในการออกแบบพีระมิดและโครงสร้างอื่นๆนอกจากนี้ชาวอียิปต์โบราณยังพัฒนาระบบวันแบบ 24 ชั่วโมงและปฏิทิน 365 วันที่เรายังคงใช้กันถึงทุกวันนี้ 4. อารยธรรมจีนโบราณอารยธรรมจีนโบราณเริ่มก่อตัวราว 2,000 ปีก่อนคริสตกาลในพื้นที่ระหว่างแม่น้ำเหลืองและแม่น้ำแยงซีปกครองโดยราชวงศ์ที่สืบทอดต่อเนื่องกันมาโดยในยุคแรกแบ่งออกเป็น4ราชวงศ์ได้แก่ราชวงศ์เซี่ยราชวงศ์ชางราชวงศ์โจวและราชวงศ์ฉินการค้นพบในปี 2024 เกี่ยวกับวัฒนธรรมหงซานซึ่งเป็นอารยธรรมยุคหินใหม่ที่เกิดขึ้นประมาณ 6,500 ปีที่แล้วในจีนตอนเหนือได้ค้นพบมังกรหยก 3 ตัวที่เมืองฉือเฟิงในเขตปกครองตนเองมองโกเลียในนับเป็นการค้นพบที่ใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีโดยเฉพาะมังกรหยกตัวใหญ่ที่สุดที่เคยพบยาว 15.8 เซนติเมตรกว้าง 9.5 เซนติเมตรและหนา 3 เซนติเมตรขุดพบจากสุสานหินในยวนเป่าชานพร้อมกับวัตถุหยกอื่นๆอีกกว่า 100 ชิ้นนักวิจัยเชื่อว่าวัฒนธรรมหงซานเข้าสู่ยุคอารยธรรมรัฐโบราณประมาณ 5,800 ปีที่แล้วและถือเป็นส่วนสำคัญในการศึกษาต้นกำเนิดของอารยธรรมจีนเมืองฉือเฟิงต้นกำเนิดของวัฒนธรรมหงซานเป็นแหล่งวรรณคดีหงซานที่รู้จักกว่า 700 แห่งนอกจากการค้นพบในมองโกเลียในแล้วยังมีการค้นพบมังกรหยกอีกชิ้นที่แหล่งวรรณคดีเจิ้งเจียโกในจังหวัดเหอเป่ยนับเป็นการค้นพบวัตถุโบราณหงชานครั้งแรกนอกภูมิภาคหลักซึ่งแสดงให้เห็นว่าชาวหงซานในยุคหลังอาจได้อพยพจากมองโกเลียในและมณฑลเหลียวหนิงไปทางตะวันตกชาวจีนโบราณมีความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีหลายประการทั้งการพัฒนาระบบเลขทศนิยมระบบลูกคิดการดูนาฬิกาแดดและการสร้างแท่นพิมพ์ซึ่งนำไปสู่การตีพิมพ์และเผยแพร่งานสำคัญอย่างตำราพิชัยสงครามซุนวูในช่วงศตวรรษที่ 5 ก่อนคริสตกาล 5. เปรูโบราณเปรูโบราณก่อตัวขึ้นราว 1,200 ปีก่อนคริสตกาลประกอบไปด้วยอารยธรรมหลากหลายไม่ว่าจะเป็นชาววินปารากัสนัสกาฮาวารีโมเชและอินคาด้วยการก่อตัวของอาณาจักรอินคาอันยิ่งใหญ่แผ่ขยายอำนาจจากโคลัมเบียในปัจจุบันไปจนถึงชิลีการค้นพบล่าสุดในปี 2025 พบระบบอุโมงค์ที่สร้างโดยชาวอินคาใต้เมืองคุสโกเมืองหลวงของอาณาจักรอินคาที่รู้จักกันในชื่อชินชาน่าแผ่ขยายจากวิหารแห่งดวงอาทิตย์หรือคอริคันชาไปยังป้อมปราการซักซอยวามันซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณ1ไมล์ซึ่งจากบันทึกทางประวัติศาสตร์ตั้งแต่ศตวรรษที่ 16 ถึง 18 มีหนึ่งในบันทึกเหล่านั้นเขียนขึ้นในปี 1594 โดยบาทหลวงชาวสเปนระบุว่าอุโมงค์หลักเริ่มต้นขึ้นที่คอริคันชาลอดใต้บ้านของบิชอปหลังมหาวิหารคุสโกและสิ้นสุดที่ป้อมซักซอยวามันทีมวิจัยใช้เทคนิคการตรวจสอบด้วยเสียงเพื่อค้นหาห้องโพรงในบริเวณที่อธิบายไว้ในบันทึกทางประวัติศาสตร์ตามด้วยการใช้เรดาร์ตรวจจับใต้ดินเพื่อทำแผนที่ระบบอุโมงค์พวกเขาได้พบทั้งอุโมงค์หลักที่เชื่อมคอริคันชาเข้ากับซักซอยวามันและสาขาย่อยของระบบอุโมงค์อีก3แห่ง
โดยสาขาหนึ่งสิ้นสุดที่บริเวณใกล้ป้อมซักซอยวามันที่รู้จักกันในชื่อมูยุกมากาอีกอุโมงค์หนึ่งสิ้นสุดที่คาลิสปูคิโอและสาขาที่3นั้นทอดตัวไปด้านหลังโบสถ์ซานคริสโตเบลนักวิจัยเชื่อว่าอุโมงค์เหล่านี้อาจสะท้อนถึงการวางผังถนนและทางเดินในเมืองหลวงของอินคานอกจากนี้ยังมีการค้นพบโครงสร้างพีระมิดโบราณในชูปาซิกาโรประเทศเปรูซึ่งอยู่ห่างจากเมืองศักดิ์สิทธิ์คาราวซูเปไปทางตะวันตกประมาณ1กิโลเมตรแม้ว่าชาวอินคาจะไม่ได้พัฒนาระบบการเขียนตัวอักษรแต่พวกเขาได้ใช้ภาพวาดและสัญลักษณ์แทนรวมไปถึงระบบบัญชีที่ใช้การผูกปมเชือกแทนตัวเลขพวกเขาสร้างถนนลาดยางบนภูมิประเทศที่ขรุขระเชื่อมระหว่างเมืองและการตั้งถิ่นฐานก่อให้เกิดนวัตกรรมทางการเกษตรและสถาปัตยกรรมที่ซับซ้อน 6. เมโสอเมริกาโบราณเมโสอเมริกาโบราณซึ่งครอบคลุมบางส่วนของเม็กซิโกและอเมริกากลางในปัจจุบันเป็นศูนย์กลางของวัฒนธรรมพื้นเมืองที่หลากหลายเริ่มตั้งแต่ราว 1,200 ปีก่อนคริสตกาลด้วยอารยธรรมโอเมกและตามมาด้วยซาโปเทคมายาโทเทคและแอสเท็กในที่สุดการค้นพบล่าสุดที่น่าตื่นเต้นในปี 2024 เกิดขึ้นเมื่อนักโบราณคดีได้พบกับเมืองมายาโบราณที่ซ่อนอยู่หลังม่านของป่าทึบทางตะวันออกของเมืองดอสลากูนัสไม่ไกลจากถนนสายหลักที่ตัดผ่านตอนใต้ของเม็กซิโกเมืองนี้อยู่ห่างจากถนนที่พลุกพล่านเพียง 15 นาทีเดินเท้าแต่จนถึงปัจจุบันยังไม่เป็นที่รู้จักของนักโบราณคดีเนื่องจากพืชพันธุ์ปกคลุมหนาแน่นตลอดเวลาหลายศตวรรษความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่เพาะปลูกในเมโสอเมริกานำไปสู่ความก้าวหน้าทางการเกษตรทำให้พืชผลหลายชนิดกลายเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญการค้นพบสถานที่สำคัญทางศาสนารูปทรงพีระมิดจำนวนมากเครื่องปั้นดินเผาที่ซับซ้อนอนุสาวรีย์หินเครื่องประดับเทอร์ควอยซ์และงานศิลปะที่ประณีตแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางวัฒนธรรมและเทคโนโลยีในปี 1325 ชาวแอสเท็กได้ก่อตั้งเมืองเตนอสติสลันบนเกาะเล็กๆซึ่งกลายเป็นศูนย์กลางการค้าที่เฟื่องฟูและในปัจจุบันก็คือเมืองเม็กซิโกซิตี้ชาวแอสเท็กใช้ปฏิทินสุริยคติ365วันร่วมกับปฏิทินพิธีกรรม260วันอาณาจักรแอสเท็กและอารยธรรมเมโสอเมริกาโบราณสิ้นสุดลงเมื่อสเปนเข้ามารุกรานในช่วงต้นศตวรรษที่ 16จากเมโสโปเตเมียแห่งตะวันออกกลางสู่เมโสอเมริกาในทวีปอเมริกาเหนือทุกอารยธรรมล้วนส่งต่อบางอย่างมาจนถึงปัจจุบันการศึกษาประวัติศาสตร์และโบราณคดีทำให้แม้การเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนเรายังคงเรียนรู้บทเรียนใหม่จากบรรพบุรุษอยู่เสมอ